รู้รักภาษาไทยตอนกินเป็นแมวดมเหนียวก้าวแต้มทำไมไม่กินล่ะดมอยู่ได้ฉันจะกินเป็นแมวดมก้าวแต้มพูดอะไรก็ไม่รู้ฉันฟังไม่เข้าใจเธอจะกินก็กินสิเมื่อกี้เนี้ยฉันได้ยินคุณแม่พี่ก้อยบอกพี่ก้อยว่าพี่ก้อยตัวผอมนิดเดียวเพราะกินเป็นแมวดมฉันจะลองกินเป็นแมวดมบ้างดูสิว่าจะเป็นยังไงคุณแม่พี่ก้อยเขาพูดเปรียบเทียบกินเป็นแมวดมหมายถึงกินน้อยค่อยๆกินถ้าอาหารอร่อยฉันก็กินเยอะถ้าไม่อร่อยฉันก็แค่ดมๆนะสิกินเป็นแมวดมเป็นคำพูดเปรียบเทียบหมายถึงกินน้อยราวกับไม่ได้กินแล้วพบกันใหม่นะคะ